ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เราพระอาจารย์ชนากะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำมิงกระบาคำยาสวัสดีครับทีนี้คำศัพท์ เราเรียนคำศัพท์อีกนะก็ภาษาแทนคำว่าอุ่มข้าวอุ่มข้าวภาษาพม่าพูดว่าทมิ้นเช็ดทมิ้นเช็ดต่อไปว่าทำกับข้าวภาษาไทยทำกับข้าวภาษาพม่าพูดว่าเฮนเช็ดเฮนเช็ดที่นี้คำว่าหุงข้าวภาษาพม่าพูดว่าทำเมนเช็ดคำว่าทำเมนนี้แปลว่าข้าวคำว่าเช็ดนี้แปลว่าหุงก็เลยบอกว่าทำเมนเช็ดพม่าใช้คำศัพท์คำเดียวกันว่าหุงข้าวกับทำกับข้าวใช้คำว่าเช็ดเช็ดเช็ดเหมือนกันเช็ดนี้หมายถึงหุงก็ได้ถ้าเกี่ยวกับข้าวก็แปลว่าทำก็ได้ก็เลยบอกว่าทำเมนเช็ดแปลว่าหุงข้าวแล้วทำกับข้าวภาษาพม่าใช้คำว่าหินเช็ดคำว่าหินนี้แปลว่ากับข้าวหรือแกงก็แปลว่าหินหินที่นี่ตรงกับภาษาล้านนาหรือภาษาเมืองนะมีแกงเมืองชนิดหนึ่งคำว่าหมูฮันเลหมูฮันเลอันนี้ตรงกับภาษาพม่าโดยตรงว่าคำว่าเย็นหรือคำว่าเลฮันเลก็ที่พม่าเรียกว่าเฮนเลสำเนียงก็เพี้ยนไปนิดนึงนะทางพม่าเน้นทางออกเสียงงองงูก็บอกว่าเฮนเลทางเหนือเรียกว่าฮันเลที่นี่คำว่าเฮนนี้แปลว่าแก่งหรือกับข้าวก็ได้ก็บอกว่าหุงข้าวภาษาพม่าพูดว่าทำเมนเชเดทำเมนเชเดถ้ามีคำว่าสุดท้ายด้วยคำว่าเดก็แปลว่าปัจจุบันกันก็บอกว่าทำเมนเชเดต่อไปว่าถ้าพูดในอนาคตก็เราก็บอกว่าทำเมนเชเมแปลว่าจะหุงข้าวนะทำเมนเชเมทำเมนเชเมต่อไปว่าทำกับข้าวหรือทำแกงก็ภาษาพม่าพูดว่าเฮนเช็ดถ้าเราบอกปัจจุบันกันก็บอกว่าเฮนเช็ดเดเฮนเช็ดเดถ้าเราพูดถึงอนาคตกันก็เฮนเช็ดเมเฮนเช็ดเมเฮนเช็ดเมอันนี้คือเป็นทำกับข้าวกับหุงข้าวคำศัพท์ทีนี้อาตมาอยากจะอธิบายคำว่าเฮนเลนะท่านเรียกว่าฮันเลกับข้าวชนิดนี้หรือลักษุกนี้ที่พม่ามาจากวัดนะกับข้าวสุกนี้มาจากวัดเพราะว่าไม่เหมือนทั้งเหนือนะคำว่าฮันเลของพม่านี้ไม่ได้ใช้ของสดๆไม่ได้ใช้แบบซื้อนี่ไปซื้อน้อนมาแล้วก็ทำเป็นเฮนเลนี่ไม่ใช่ที่ประมาณนี้เฮนเลนี้ก็ต้องที่วัดญาติโยมมาถวายอาหารกับข้าวเยอะก็พระทรงเน้นชังก่อนแล้วก็ทางวัดเด็กวัดก็กินหมดให้หมากินอะไรเรียบร้อยหมดแต่กับข้าวยันเรืออยู่เราก็เลยรวมกับข้าวที่ยันเรืออยู่นั้นรวมในใส่ในไว้หม้อแล้วก็อุ่นไว้ตลอดบนไฟกองไฟนะก็คำว่าเฮนเลนี้ที่พม่ามีที่เดียวมีที่วัดไม่ได้อยู่ในลักษุกที่แบบชาวบ้านไปซื้อนี่ไปซื้อโน่นมาแล้วก็ทำเป็นเฮนเลก็ไม่มีนะที่พม่ามีแค่เฉพาะในวัดก็ถือว่าที่พม่ากับข้าวนี้หรือแกงชนิดนี้มาจากวัดที่ไม่ได้ทิ้งกันกับข้าวพี่ยันเรืออยู่ก็ไม่ทิ้งก็ต้องใส่รวมไว้ในหม้อแล้วก็อุ่นไว้ตลอดบนกองไฟอันนี้คือเฮนเลชื่อว่าเฮนเล